ผมแม่งเหี้ยผมแม่งโง่ผมแม่งคนงี่เง่าที่ผมบอกคุณว่าผมไม่แน่ใจอ่ะผมไม่รู้จริงๆว่าความรู้สึกเนี้ยมันเรียกว่าอะไรผมรู้แค่ว่าเวลาผมอยู่กับคุณอ่ะผมแม่งโคตรมีความสุขเลยอย่างนี้เขาเรียกว่ารักปะคุณจะรักฉันได้ไงชื่อฉันคุณยังไม่รู้จักเลยถูกคุณผมไม่รู้จักชื่อของคุณแต่ผมรู้จักผู้หญิงคนนึงเขากินเบปซี่ได้เป็นลิตรเวลาเขาซ้อนมอเตอร์ไซค์ผมนะเขาต้องหลับทุกครั้งเลยเวลาที่เขาเมาเขาจะลงไปทำท่าสะพานโค้งด้วยถ้าผมรู้ว่าผมต้องอยู่กับเขาต่อไปนะผมคงซวยไปตลอดชีวิตอ่ะผมไม่มีทางชนะพนันได้อีกแล้วแต่คุณรู้ปะผมก็ยังอยากเจอเขาอยู่ทุกวันคนคนนั้นใช่คุณปะเดี๋ยวคืนนี้ไปเปิดอีกเรื่อง